สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในเทคโนชนแนลช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟนและการสร้างรายได้ออนไลน์วันนี้เราจะกลับมาที่ Google Bard นะครับซึ่งเป็น AI จาก Google วันนี้สิ่งที่เราต้องรับรู้นั่นก็คือว่าเมื่อประมาณวันที่10หรือวันที่11นะครับจะค่อยๆทยอยมีอีเมลส่งมาใน Gmail นะครับแจ้งในเรื่องของ Google Gemini นั่นก็คือว่า Google Bard ได้เปลี่ยนเป็น Google Gemini เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรายละเอียดต่างๆที่เมื่อ Google Bard ได้เปลี่ยนเป็น Google Gemini จะมีอะไรบ้างไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยในเบื้องต้นที่เปลี่ยนแปลงนะครับโดยปกติแล้วเวลาที่เราจะเข้าใช้งาน Google Bard เราก็มักจะเปิดในส่วนของโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อย่าง Google Chrome ขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็จะใช้ URL ที่เป็นในลักษณะของ bard.google.com แบบนี้ใส่เข้าไปในช่อง address นะครับก็จะเป็น URL ที่ชื่อว่า bard.google.com ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่เมื่อ Google ได้เปลี่ยน Google Bard ให้กลายเป็น Google Gemini แล้วเนี่ยเวลาที่เราจะใช้เราก็จะสามารถใช้ URL ได้ใน2ลักษณะแรกนั่นก็คือคุณพิมพ์ได้เลยครับว่า gemini.google.com นะครับใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยครับพอเราวางเข้าไปในช่อง address นะครับเขาก็จะเปิดในส่วนของ gemini.google.com/app ขึ้นมาแล้วก็หน้าต่างที่ alert ขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือเมื่อคุณเข้าใช้งานในครั้งแรกเขาก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาในลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นนะครับก็จะบอกว่าดูวิธีการโทษทีครับดูวิธีที่จะดูวิธีระบบจัดการข้อมูลของคุณได้ที่นี่นะครับอันดับความเป็นส่วนตัวของแอป Gemini สามารถคลิกเข้าไปอ่านได้แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ให้ความสำคัญในส่วนตรงนั้นนะครับเราสามารถที่จะคลิกปิดหรือเราสามารถที่จะคลิกที่ปุ่มเสร็จสิ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นบทสรุปว่าในตอนนี้ถ้าหากว่าต้องการที่จะใช้ Google Gemini นะครับคุณสามารถพิมพ์คำว่า gemini.google.com แบบนี้เข้าไปได้เลยหรือถ้าหากว่าคุณยังคุ้นชินกับคำว่า bard.google.com แบบนี้ครับคุณก็สามารถที่จะพิมพ์คำว่า bard.google.com เข้าไปในช่อง address ด้วยเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าหลังจากที่คุณพิมพ์เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะเปลี่ยนจาก bard กลายเป็น Gemini นั่นเองเพราะฉะนั้นเข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทีนี้เรามาดูภาพรวมของอินเทอร์เฟซของGoogle Gemini Google Gemini เนี่ยผมเคยทำเรื่องราวของ Google Gemini ไปแล้วว่า Google Gemini คืออะไรนะครับซึ่งเขาได้นำความสามารถใหม่ๆเข้ามาฝังใน Google Bard และสุดท้ายนะครับก็ได้กลายเป็น Google Bard แบบสมบูรณ์แบบในทุกๆวันนี้ในวันนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับคุณจะเห็นว่าหน้าจอมีความสะอาดนะครับแล้วก็มีเมนูอยู่ทางด้านซ้ายเมื่อคุณคลิกเข้าไปแล้วคุณก็จะเห็นเมนูต่างๆนะครับพอคลิกเข้าไปเขาก็จะย่อเข้าไปซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถใช้หน้าจอได้อย่างเต็มที่ในกรณีที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรามีขนาดไม่ใหญ่มากนักก็จะประมาณนี้เมนูตรงกลางนะครับก็จะมีให้เราเลือกเข้าไปดูนะครับเป็นตัวอย่างว่าเราจะใช้งานพร้อมอะไรอย่างไรนะครับในส่วนของพร้อมก็เหมือนเดิมครับช่องรับพร้อมจะอยู่ทางด้านล่าง คือหน้าตาของ Google Gemini มันก็ไม่ได้แตกต่างจาก Google Bard มากนักเพียงแต่ว่าเขาได้ built in ในส่วนของ Google Gemini นั่นก็คือ AI จาก Google ที่ได้พัฒนาเพิ่มเติมเข้ามาและก็กลายเป็น Google Gemini อย่างสมบูรณ์แบบนั่นก็คือเขาได้เปลี่ยนชื่อจาก Google Bard ให้กลายเป็น Google Gemini นะครับตามโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงไปทีนี้ส่วนที่สำคัญนะครับจะดูกันที่แถบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเขาบอกว่าดูข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับอันดับความเป็นส่วนตัวของแอป Gemini เราสามารถคลิกเข้าไปได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนั่นก็คือว่าก็จะมีข้อมูลการอัปเดตนะครับล่าสุดก็คือเมื่อวันที่8กุมภาพันธ์2024ซึ่งเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับให้เราอ่านถ้าหากว่าเราสนใจหัวข้อไหนเราสามารถคลิกลิงก์เข้าไปอ่านได้เลยนะครับอย่างเช่นการที่แอป Gemini เป็นเวอร์ชันทดลองหมายความว่าอย่างไรเราก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าตอนนี้เรากำลังเริ่มศึกษาเริ่มจริงจังกับการใช้งาน AI จาก Google ผมก็แนะนำว่าคุณเข้ามาอ่านในส่วนนี้คุณจะเข้าใจมากกว่าใครอย่างแน่นอนมากกว่าคนที่ไม่ได้อ่านอย่างแน่นอนเพราะว่า
กระบวนการต่างๆมันมีการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนเป็นไทม์ไลน์เป็นระยะเวลานั่นเองเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นอะไรที่มีความสำคัญมากๆแล้วผมก็แนะนำให้คุณเข้ามาอ่านในพื้นที่ส่วนนี้ด้วย และเมื่อผมได้เปิดอ่านรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ Google Gemini แล้วไปเจอหัวข้อหนึ่งที่ค่อนข้างจะสะดุดตานั่นก็คือว่าแอป Gemini มีอะไรบ้างนะครับก็มีหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจก็คือว่าปัจจุบันนะครับในบางพื้นที่บางประเทศนะครับสามารถใช้ Gemini ในรูปแบบของแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบน Android หรือว่าจะเป็น iOS ก็แล้วแต่นะครับผมก็เลยลองคลิกดูก็ปรากฏว่า Gemini App นะครับบน Google Play ก็มีปรากฏขึ้นมาแล้วซึ่ง 2-3 วันก่อนหน้านี้ผมลองคลิกดูแล้วปรากฏว่าไม่มีวันนี้มีนะครับเดี๋ยวจะลองหาเวลาไปลองติดตั้งแล้วก็ทดลองใช้ Google Gemini บนสมาร์ทโฟนนะครับทีนี้ในส่วนของ iOS นะครับก็ต้องขอย้อนกลับลงมาทางด้านล่างนะครับเขาบอกว่า The Gemini tab in the Google App นะครับผมก็ลองคลิกเข้าไปแต่เขาก็ยังเน้นย้ำนะครับว่าในบางประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องค้นหาสักนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ใช้ในส่วนของ iOS แต่ว่าในส่วนของ Android เนี่ยผมสังเกตว่าเขามีปรากฏเป็นหน้าเว็บเพจแบบนี้แล้วเนี่ยก็คาดว่าบนสมาร์ทโฟน Android เวลาที่เราค้นหาแอปนะครับเวลาที่เราค้นหาด้วย Google Gemini ก็คิดว่าน่าจะเจอกับ Google Gemini แล้วก็จะลองติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานดูเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่า Google ได้พัฒนาAI ของเขานะครับจากบาทเปลี่ยนเป็น Google Gemini แล้วก็เริ่มมีการพัฒนาในส่วนของแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วในภาพรวมตรงนี้นะครับก็หวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับว่า Google Bard ได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเป็น Google Gemini ให้ทุกอย่างได้พัฒนาขึ้นดีมากขึ้นสำหรับวิธีการในการใช้เพิ่มเติมนะครับอะไรที่น่าสนใจผมจะทำเป็นคลิปเพิ่มเติมให้หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยยังไงฝากกดติดตามใน Techno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ